สวัสดีครับอาชิเองครับวันนี้อาชิจะพาไปคาเฟ่ในเมืองกันนะครับตามผมมาเลยครับโครงการที่อาชิพามาวันนี้ชื่อโครงการ Hidden Yard ครับตั้งอยู่สาทรซอย 11 BTS เซนต์หลุยส์ครับเป็นโครงการที่พลิกโฉมบ้านเก่าอายุกว่า 80 ปีให้กลายเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆนะครับประกอบไปด้วยร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็ร้านนวดครับผมพยายามมาร้านนี้อยู่2 ครั้งแล้วนะครับแต่ไม่สำเร็จแต่ครั้งนี้สำเร็จแล้วครับผมได้ที่จอดรถครับเพราะว่าที่จอดรถของทางร้านมีให้บริการเพียง 5-6 คันเท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนของร้านกราวคอฟฟี่นั้นเปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับในส่วนของกาแฟก็มีให้เลือกอยู่2 เบรนด์ครับเป็นคั่วอ่อนกับคั่วกลางเข้มถ้าใครไม่ชอบทานกาแฟเอสเพรสโซ่ก็มีกาแฟสกัดเย็นโคบรูให้บริการด้วยนะครับสำหรับเมนูอาหารของร้านนี้ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นอาหารประเภทบันครับซึ่งตัวที่เด็ดเลยก็จะเป็นบันที่ประกอบไปด้วยขนมปังประเภทเบเกิลครับซึ่งเป็นเบเกิลแบบโฮมเมดเมนูมีให้เลือกเยอะมากครับในส่วนของขนมมีขนมของอาชิด้วยนะครับมีให้ผมเลือกหลายเมนูเลยมาทางฝ้าของขนมมนุษย์บ้างครับมีเค้กให้เลือกหลายรสชาติมากไม่น้อยหน้าเลยแม่ของผมเลือกอยู่นานเลยครับผมสามารถไปนอนในทุกส่วนของร้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องแอร์และส่วนด้านนอกแต่วันนี้ผมเลือกที่จะนอนในห้องแอร์ครับผมว่ากาแฟที่เสิร์ฟมารสชาติค่อนข้างดีครับแต่เท่าที่ดูจากรูปเก่าๆคิดว่าตอนนี้เครื่องเอสเปรสโซ่แมชชีนน่าจะไม่ใช่ตัวจริงนะครับอาจจะเป็นเครื่องสำรองหน้าตาของอาหารเสิร์ฟมาได้ดูน่ารับประทานมากเลยครับรสชาติก็ดีด้วยครับในส่วนของราคาอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ดูในเมนูแล้วจะดูเหมือนว่าสูงนะครับแต่จริงๆแล้วราคาสมเหตุสมผลครับกับวัตถุดิบและการบริการที่ได้รับและร้านก็เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในเมืองด้วยครับพี่ทางร้านเอาน้ำเย็นมาให้ผมด้วยครับและมีน้ำแข็งด้วยอาชีชอบมากเลยครับขอบคุณครับในส่วนของด้านนอกอาคารจะอบล้อมลานตรงกลางอยู่นะครับตามชื่อเดอะยาร์ดเลยครับเป็นขอบยาร์ดที่ผมสามารถไปวิ่งเล่นได้ในส่วนของการออกแบบและการแบ่งโซนนั้นมาภายใต้คอนเซ็ปต์ Older Sister and Younger Brother ครับทางฝั่งโอนเนอร์ที่เป็นพี่สาวจะดูแลทางฝั่งร้านอาหารครับดีไซน์ออกมาอบอุ่นสไตล์ยุโรปครับส่วนน้องชายมาทำทางฝั่งร้านกาแฟดีไซน์ออกมาดิบเท่ดูดีครับรอบนี้เราทานอาหารทางฝั่งร้านกาแฟไปแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าอาชิจะลองมาทานอาหารทางฝั่งร้านอาหารดูบ้างนะครับบรรยากาศภายนอกทำไว้ได้ดีมากเลยนะครับลมหนาวใกล้จะมาแล้วรอบหน้าเลือกนั่งด้านนอกก็น่าจะดีครับสมกับเป็น Little Oasis กลางเมืองจริงๆครับนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถใช้ชีวิตได้ทั้งวันเลยนะครับเลือกทานกาแฟทานอาหารหรือว่าจะเลือกนวดทำสปาไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมที่จอดรถไม่ค่อยว่างไว้รอบหน้าอาชิจะมารีวิวทางฝั่งร้านอาหารเดอะยาร์ดบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ